อบหมายให้กับงานนี้ครับมีอะไรบ้างครับทำไมไม่พูดตอนนี้ขอได้นำตัวกับผมร้อยโกเชียวผมกางเกงสีน้ำเงินขาวไม่ยังนำอยู่ตรงด้านไกลของสนามการแข่งขันดาววิวมาทางด้านซ้ายนะครับรอบการแข่งขันตอนนี้มันอยู่ในอันดับที่2ของสนามการแข่งขันเป็น95เป็น5และ95ครับ
เป็นเวที